ค
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเราก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ